ลงทาง2025พาร์ทในกูเวตามกูกระจาให้มึงหลบเดี๋ยวกูตกเอาต้นตีนเข้าประกบและสยบบนกระบาลตอนกูคิดนานใช้คำไม่ซ้ำมาสัมผัสไม่พอใจก็แค่บอกกูไม่สุขไม่ประจานมึงกระจายไม่มีดอกไม่ต้องอึ้งเก็บไว้รอถึงตอนที่กูลงคำโตแต่จะเสียหมามึงก็ยังไม่เข็ดโชว์นี้ดอกในเย็นเป็ดตาที่มึงเดินกูว่ามันดูเจ็บลานกูปล่อยหลังไหนไปตามสเต็ปโชว์เลสเปกแต่ว่ามึงยังกาดลองโชว์มากๆเหมือนกับพวกกับเป็ดอีเหี้ยมึงไม่กระจอกไม่ต้องสูงเลยนี่หว่าเพื่อนพี่เพื่อนน้องก็บอกมึงเป็นเน็ตโดนกูด่ากันไปตามสเต็ป2025ทำมาตกสะเก็ดพวกกระจอกมึงจะโชว์แต่เฟกโฟมึงยังกาดพวกโนบัมเน็ตเจ็ดอังกฤษเมียงทางสเล็กกูพูดตรงๆมึงกะเย็ดเป็ดโชว์แรปโชว์ลานโชว์ออฟแต่ว่าใจมึงปักความเจ๊กๆไอ้เหี้ย